ไมคุณถึงฉันทนอยู่กับบัวลูกสาวของคุณไม่ได้ ฉันยอมอยู่ในคุกในตารางแบบนี้ ดีกว่าที่จะต่างหน้าอยู่บ้านเดียวกับคุณพอคุณกลับไปจะผมจะหาทางช่วยคุณ ไม่ต้อง อย่าทำแบบนั้น ไม่ต้องมาเยี่ยมฉัน ไม่ต้องมาประกันฉัน ไม่ต้องหาทนายมาให้ฉัน แค่ทำบุญให้วิภูษาทุกวันก็พอนี่เป็นสิ่งเดียวที่แม่จะชดใช้ให้ลูกได้ไม่ลูกแม่ขอโทษขอโทษขอโทษพ่อขอโทษนะบัวพ่ออย่าพูดอย่างนั้นเลยนะคะ หนูตั้งหากที่เป็นลูกที่ไม่เอาไหนทำตัวก้าวร้าวไม่เคยเคารพพ่อเลยสักนิดเดียว หนูรู้ หนูทำให้พ่อเจ็บทำให้พ่อต้องเสียใจที่ผ่านมาหนูมัวแต่คิดแก้แค้นพ่อค่ะหนูกราบขอโทษพ่อให้อภัยหนูด้วยนะคะ บัวลุกขึ้นบัวลูกพ่อ